สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแบ่งปันเทคนิคการเล่นเฟอร์รี่นะครับเรื่องซิจิลผมจะไม่พูดละกันนะครับเพราะว่าตรงนี้ขึ้นอยู่กับเพลย์สไตล์ของแต่ละคนแต่หลักๆที่ต้องใส่ก็จะมีพวก supplementary elemental wall damage cap แล้วก็ critical hit rate นะครับอันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะที่เหลือก็แล้วแต่ตามชอบเลยนะครับแมคานิกหลักๆของเฟอร์รี่เนี่ยคือการเรียกสัตว์หรือว่าลูกน้องออกมานะครับซึ่งเราจะสังเกตได้ว่ามี UI บอกอยู่นะครับว่าตอนนี้เราเสกลูกน้องออกมากี่ตัวแล้วมากสุดได้3ตัวนะครับซึ่งวิธีการเสกลูกน้องเนี่ยจะมีทั้งหมด4วิธีนะครับ1คือการกดสกิลนะครับแต่ละสกิลจะเรียกลูกน้องออกมาได้ไม่เท่ากันนะครับบางสกิลเรียกได้1ตัวหรือว่า2ตัวหรือบางสกิลก็เรียกได้3ตัวเลยขึ้นอยู่กับสกิลที่เรากดนะครับวิธีที่2คือการกดลิงก์นะครับเวลากดลิงก์เราจะเรียกลูกน้องออกมาทั้ง3ตัวเลยนะครับวิธีที่3คือการกดคลิกซ้ายหรือว่ากดสี่เหลี่ยมค้างรอจนตัวละครของเราเนี่ยมีประกายแสงแล้วกดปล่อยจะเป็นการเสกลูกน้องออกมา1ตัวนะครับแต่ว่าวิธีนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่ควรใช้นะครับเพราะดาเมจเบามากและวิธีสุดท้ายคือการกด SBA หรือว่ากดอันตินั่นเองต่อไปเรามาดูสกิลของเฟอร์รี่กันว่ามีอะไรบ้างสกิลแรก Pendle เสกลูกน้องออกมาโจมตีและตัวละครเราจะขยับถอยมาอารมณ์เหมือนสกิลหลบมากกว่าไม่แนะนำให้ใช้นะครับเบามากสกิลต่อไป Burst Spirit เป็นสกิลที่เอาไว้สตันบอสได้ดีมากและเรียกลูกน้องออกมา3ตัวเลยนะครับ Strafe สกิลดาเมจหลักของเฟอร์รี่และเรียกลูกน้องออกมา3ตัวเหมือนกัน Armloft สกิลที่ควรใช้เหมือนกันนะครับเรียกวิญญาณทำดาเมจรอบตัวแรงมากนะครับและได้สถานะ Straw Heart ด้วยทำให้เวลาโดนโจมตีเนี่ยเราจะไม่ติดชะงัก Bloss Guest Pen ลดเกราะฝ่ายตรงข้ามและเรียกลูกน้องออกมา1ตัวก็ถือว่าดีนะครับ Sikkim GG เป็นสกิลที่เอาไว้สโลว์นะครับเรียกลูกน้องออกมา1ตัว Benediction ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ Hinrich 10 ดีมากเลยเพราะว่ามีบัฟ Supplementary แล้วก็บัฟอมตะแต่ว่าเราจำเป็นต้องกดตอนที่เรามีลูกน้อง3ตัวถึงจะได้บัฟทั้งหมดนะครับหลักๆที่ควรใช้เนี่ยก็จะมี Hinrich 10 นะครับ Armloft Strafe แล้วก็ Burst Spirit นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็ความชอบของแต่ละคนนะครับ Rotation ของ Furry เนี่ยคือการกดคลิกซ้ายกระโดดคลิกขวาถ้าเป็นคอนโซลกดสี่เหลี่ยมกระโดดสามเหลี่ยมวนลูปไปเรื่อยๆนะครับส่วนจะกดสกิลอะไรตอนไหนยังไงอันนี้แล้วแต่สถานการณ์กับบอสที่ลงเลยเนาะแต่ดาเมจหลักๆเนี่ยก็จะมาจากการกระโดดขึ้นลงนั่นเองนะครับวนลูปไปเรื่อยๆต่อไปผมจะพูดถึงแมคานิกเชิงลึกของเฟอร์รี่ที่ทุกคนควรรู้นะครับแมคานิกแรกคือการ cancel animation ยกตัวอย่างสกิล strafe ถ้าเรากดแบบปกติจะสังเกตว่า animation skill นานมากนะครับในขณะที่ถ้าเรากดสกิลแล้ว cancel animation ด้วยการกลิ้งจะสังเกตว่าได้ผลลัพธ์ที่เหมือนกันเลยเพราะงั้นสกิลส่วนใหญ่ของ Furry สามารถ cancel animation ได้ทันทีหลังจากกดใช้นะครับแมคานิกต่อไปคือสัตว์หรือว่าลูกน้องของ Furry ถึงแม้ว่าจะมีหลายสกิลที่สามารถ cancel animation ได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราควรที่จะ cancel แล้วกดสกิลอื่นทันทีทำไมถึงไม่ควรเพราะว่าหลักการทำงานของสกิลเฟอร์รี่คือจะเรียกลูกน้องออกมาโจมตีและลูกน้องแต่ละประเภทจะมีได้แค่1ตัวบนสนามหมายความว่ายังไงสมมุติว่าสกิล Strafe จะเรียกลูกน้องออกมาโจมตี3ตัวถ้าผมกด cancel animation ปกติก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ถ้าผมกด cancel animation แล้วกดสกิล Pendle ต่อจะสังเกตว่าดาเมจจาก Strafe เนี่ยหายไปเลยนะครับเพราะ Pendle ก็ใช้ลูกน้อง3ตัวเหมือนกันเพราะงั้นอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่าลูกน้องแต่ละประเภทเนี่ยจะมีได้แค่1ตัวบนสนามส่งผลให้ลูกน้อง3ตัวของ Strafe ที่เรากดก่อนหน้านี้เนี่ยหายไปและมาใช้ท่า Pendle แทนนั่นเองนี่คือเหตุผลว่าทำไมบางครั้งเราถึงไม่ควร cancel animation และกดสกิลอื่นต่อทันทีเพื่อรีดดาเมจให้สูงที่สุดแต่ทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างด้วยเช่นสกิลถัดไปเป็นอะไรใช้ลูกน้องกี่ตัวลงบอสตัวไหนไทมิ่งเป็นยังไงก็ลองประเมินสถานการณ์ดูนะครับ
แมคานิกต่อไปคือการกด Emote นะครับการกด Victory Pose Emote ของ Furry เนี่ยจะถือเป็นการเรียกลูกน้องออกมา3ตัวเหมือนกันถึงแม้ว่าลูกน้องจะไม่โจมตีแต่เราสามารถใช้ช่องโหว่ตรงนี้ในการกด Buff Hinrich 10 ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไกด์หรือว่าเทคนิคการเล่น Furry เนาะถ้าชอบหรือว่าอยากให้ทำตัวอื่นสามารถกดไลค์กดซับหรือเม้นบอกกันได้เลยนะครับ